กอไผ่ครับยิงปลาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องใส่ปืนซะก่อนนะครับแต่มีปลาเขาจะถ่ายเวลาปลายิงถ่ายเวลายิงปลาให้เบิ้งนะครับขออนุญาตแป๊บนึงครับตอนนี้ติดกล้องไปทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันว่าสิมีปลาเข้ามาให้ยิงหรือบ่นะครับจะถ่ายเบิ่งกันจังหน่อยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับกับทางช่องรายการอโบพมานอีสานบ้านเฮาทางช่อง BT TV TV Folk นะครับเดี๋ยวมารอชมกันแล้วกันครับสวัสดีครับยิ่งแล้วนะครับบ่ได้ถ่ายตอนยิ่งครับถ่ายบ่ท่านนะครับนี่ครับกดถ่ายบ่ท่านนะครับปลาเขามาไว้นี่ครับยิ่งแล้วนะครับโอ้เกือบบ่ถือครับสอดคางหอยคางครับเดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันสิรุดก่อนนะครับขออนุญาตแป๊บนึงครับบ่ได้ถ่ายตอนกดยิ่งนะครับเพราะว่าปลามันเขามาไว้เฮ้ยเดี๋ยวก็จะรุดก่อนนะครับเดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อนเกือบบ่ถึงนะครับใช่ละเห็นบ่ปุ๊นี่บ่ตั้งกล้องไว้นี่ครับตัวปลานะครับอยู่ตรงจุดอันตั้งก็ได้นี่ครับนี่ปลาน้อยครับปลาน้อยสิได้ดอกจากฮอดโลบ่บุได้ดอกโลนึงครับปลาน้อยขึ้นมาเร็วครับเป็นปลาจรครับโบแมนปลาที่อาศัยโบแมนว่างปลานะครับปลาจรนี่ครับเป็นปลาจรแล้วก็ไอ้ลอยมาเริ่มมาเห็นหัวขึ้นมาแล้วล่ะเห็นหัวขึ้นมาปุ๊บหลดว่าสิกดถ่ายเพราะจิบน้ำลงแล้วก็อวยหัวลงทันทีเลยนะครับผมก็เลยยิงซะก่อนว่าสิกดถ่ายตอนยิงอยู่บ่ได้กดนะครับกดบ่ทันกำลังสิกดถ่ายแล้วปลาจิบน้ำแล้วนะครับลงแล้วก็เลยยิงสวนลงไปนี่ครับถึกตรงนี้ครับเกือบบ่ถึกนะครับถึกตรงนี้พอดีสอดออกมานี่นะครับอยู่ครับคิดว่าอยู่แล้วก็บนไปบนรอดก็ไปดีแต่ว่าโบติดครับมือเศร้าดึงมาดีแต่ว่าบอกของบอกเกาะทางไตนะครับยังใครอยู่เดี๋ยวผมตัดเลยครับเวลาปลดปลาผมจะตัดเลยผมบอกข่านผูกใหม่ครับถ้าเป็นพวกปลานิ่นปลายังก็บอกอันนั้นดอกปลาสะดุดนี่ผมสิตัดตรงก้นลูกเลยนะครับนี่ครับผมสิตัดสายตรงนี้นะครับเพราะว่าไอ้ช่วงมันออกมามันจะหักกับล่างเชือกตรงนี้ผมขาดดุครับผ
ผมก็เลยเช็คเที่ยวเช็คอยู่ตลอดเวลาได้ปลาหรือว่าเช็คเบิ่งมันบอดีก็จะตัดต่อใหม่อยู่แล้วนะครับส่วนมากผมได้ปลาผมโอ้ยโอ้ยห่างก็ห่าง โอ้ยอย่าบ่ถึกเลยครับห่างก็ห่างห่างเจ้าของเองนะครับตัวนี้ห่างเจ้าของเองว่าเห็ดไว้นะครับโอ้ยลมโปงไม่รุดไม่ตัวหนึ่งรุดลงไปนะครับย้อนจะยิ่งแล้วนะครับโอ้มีปลาอยู่เข้าคุณก็มีปลาอยู่โอ้ยห่างอันนี้ก็ชิลุดนี่ครับตัวปลาเราจะได้นะครับเราจะได้กินแรงย่ำบายครับตัวนี้ก็จะน่าจะประมาณ4 โมงกว่าเกือบ5 โมงแล้วกับหมายกอไผ่ครับตัวใหญ่นี่นะครับได้แล้วครับเอาเป็นว่าปอโบผ้าหมานมือหนีหมานครับหมานอยู่หมานตัวหน่อย ปลาช่วงนี้ตัวใหญ่มันหาบ่อยากเห็นนะครับมันไปเขาจับคู่ไข่ไปแล้วตัวนี้หมานตัวหน่อยครับปอโบผ้าหมานครับรายการช่องBT TVโฟกนะครับฝากติดตามกดอย่างกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับโอโบผ้าหมานครับวันนี้หมานครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับปิดกล่องก่อนลำบากในจังหน่อยกล่องยังติดอยู่ในปืนอยู่นะครับยิงไก่อยู่ครับไปแล้วครับผมขอบคุณครับ